พอเข้ามาเห็นบ้านด้านในแล้วเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากข้างนอกเลยนะครับข้างนอกเนี่ยพี่มดจะดีไซน์มาค่อนข้างปิดทึบเลยแล้วก็จะกรุด้วยหินแต่พอข้างในเนี่ยก็จะเห็นว่าฟอร์มเหมือนจะเป็นบ้านตัว L แล้วก็มีการใช้ไม้อะไรผสมเข้ามาทำให้ดีไซน์ข้างนอกกับข้างในนี่มีความแตกต่างกันเลยนะฮะให้พี่มดเล่าให้ฟังก่อนครับว่าแบ็คกราวด์เป็นมายังไงบ้างครับได้ค่ะก็คือจริงๆบ้านหลังนี้มันเหมือนเป็นบ้านที่อยู่ในครอบครัวขนาดใหญ่ที่ดินประมาณ3 ไร่นี่ก็จะมี3 หลังแล้วก็หลังที่มาวันนี้ก็คือเป็นหลังที่มี1 ไร่เราแบ่งพื้นที่กันคนละไร่นะคะบริบทหลังนี้จะอยู่ริมถนนซึ่งเป็นหัวมุมทีนี้ความเป็นหัวมุมแล้วก็เป็นถนนใหญ่ด้วยก็จะมีเรื่องเสียงที่ค่อนข้างดังเราก็อยากให้รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติให้มากกว่าเดิมเราก็เลยเลือกใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติเข้ามาทั้งหมดซึ่งอย่างด้านนอกเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นหินกาบสีชมพูหินกาบสเปนค่ะด้วยความที่มันมีความผิวหน้าที่ขรุขระค่ะมันก็จะทำหน้าที่ที่จะเป็นกำแพงล้อมรอบเป็นตัว L แล้วก็สะท้อนเสียงได้อย่างดีความขรุขระของมันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการสะท้อนแบบไร้ทิศทางก็พวกนี้จะช่วยเรื่องอะคูสติกเรื่องเสียงที่มันจะเข้ามาข้างในได้ดีเชิงวิทยาศาสตร์นะคะก็คือการสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างนอกถึงแม้ว่าจะดูทึบแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ก็ยังเจาะเป็นวอลเป็นช่องเปิดไว้ใช่ไหมใช่ก็คืออย่างในคอนเซปต์หลักเลยก็คือที่เราเอาหินไปปิดล้อมตัวบ้านเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเอาตัวบ้านเลยเนี่ยไปอยู่กับตัวหินที่มันแบบไปชนเป็นตัว L เลยเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันอึดอัดเกินไปแปลว่าด้านหนึ่งต้องปิดใช่ไหมคะเราก็เลยดีไซน์ให้จริงๆแล้วเหมือนกับนอกจากข้างในเราจะเปิดออกมาแล้วเราเหมือนให้เปิดสเปซเหมือนผลักก้อนมันออกมานิดนึงให้มันมีช่องว่างระหว่างผนังทึบกับตัวบ้านทำให้มันเกิดพื้นที่เราเรียกว่า transition space ซึ่งตรงนั้นเราก็จะใช้เป็นการ์เด้นเป็นสวนแล้วเป็นพื้นที่โล่งได้รับแสงแล้วก็ได้สเปซแบบ privacy ค่ะแล้วก็อย่างวัสดุด้านในเราก็จะเลือกใช้ให้มันพลิกกับด้านนอกเปลี่ยนอารมณ์ว่าเราก็เลยจะเลือกใช้ไม้ซึ่งเป็นไม้สักเป็นไม้จริงแต่ว่ามันจะมีบางส่วนแหละที่เราผสมผสานกับอลูมิเนียมลายไม้บ้างซึ่งอย่างไม้จริงที่เราใช้ด้านนี้มันเป็นด้านทิศเหนือโดยตรงซึ่งมันทำให้ลดการ maintenance ลงได้เยอะส่วนฝั่งด้านอื่นๆบางด้านอย่างเช่นบานที่ต้องเปิดปิดบ่อยๆเราก็เลือกใช้เป็นอลูมิเนียมลายไม้ผสมไปมันก็จะได้น้ำหนักเบาแล้วก็ลดการ maintenance ด้วยเหมือนกันเพราะว่าบานที่หนักของไม้มันก็ค่อนข้างต้อง maintenance เยอะเนี่ยค่ะโอ้ตรงนี้ก็ดูเนียนทีเดียวเลยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นเนี่ยที่เป็นซี่ๆเป็นเหมือนเป็นกริลเป็นตะแกรงเนี่ยตรงนี้คือเป็นอลูมิเนียมลายไม้ใช่ซึ่งสามารถเปิดได้ด้วยใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือการใช้ไม้มากรุของพี่มดพี่มดจะเลือกมาเหมือนเป็นซี่เล็กๆนะฮะจะไม่ได้เลือกไม้ที่เป็นแบบหน้ากว้างอย่างนี้คือเวลาเราทำงานเราก็เลยจะดูเรื่องของสเกลเป็นหลักแล้วเราก็มองว่าเรานึกถึงสเกลที่มันเล็กกว่าปกติอีกก็คือใช้สเกลหน้าประมาณ2 นิ้วหรือว่า5 เซนหลักๆเราต้องทดลองในการทำสเกลเวลาดูออกแบบด้วยซึ่งอันนี้พอเราดีไซน์มาเราก็คือมองว่าเฮ้ยสเกลเนี้ยมันเหมาะสมแล้วก็ให้ความรู้สึกที่มันคอนทราสต์กับด้านนอกจริงๆค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนผู้รับเหมาใช้เทคนิคที่ว่าเอาไม้10 เซนเนี่ยแล้วก็มาสอดร่องตรงกลางช่วยก็ทำให้ความเนี้ยมันได้ดีขึ้นแต่ว่าร่องเนี่ยมันก็ดูไม่ออกนะคะว่ามันแบบ5 เซนหรือ10 เซนมันก็คือดูออกว่านึกว่าเราเป็นมันใส่เป็น5 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราใช้ไม้จริงวิธีการดูแลรักษามันมีวิธีการเคลือบหรือการอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าจริงๆเดี๋ยวมันก็จะต้องมีการเอจจิ้งการอะไรตามกาลเวลาเหมือนกันเราต้องคุยกับโอนเนอร์ว่าโอนเนอร์ชอบความเป็นธรรมชาติจริงๆชอบไม้จริงๆแล้วก็เข้าใจว่ามันมีอายุที่ต้อง maintenance อะไรเงี้ยแต่เราก็อย่างที่บอกค่ะก็คือเราดูเรื่องว่ามันเป็นทิศเหนือแล้วเราก็พยายามจะใช้ซึ่งอันนี้ก็ทำมาก็ยังไม่ได้ maintenance อะไรเท่าไหร่ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเฟดเท่าไหร่ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่มดพาไปดูข้างในเลยครับได้ค่ะครับพอเดินเข้ามาแล้วเจอกับงานแลนด์สเคปสวยงามเลยนะพี่ก็ถือว่าเป็น approach ทางเข้าที่พี่มดตั้งใจดีไซน์ไว้ให้เดี๋ยวให้พี่มดเล่าให้ฟังก่อนเลยครับว่าพอเราเข้ามาเนี่ยจะเจอกับพื้นที่ส่วนไหนยังไงบ้างครับได้ก็คือตัวอย่างตรงลงรถเนี่ยจริงๆคือเหมือนว่าถ้าเวลาเราดีไซน์ค่ะเราควรจะให้เขามีไทมิ่งในการที่ก่อนจะเข้าไปตัวบ้านนิดหนึ่งกลับมาจากที่ทำงานเรารู้สึกว่า
อยากจะมีช่วงเวลาให้สมองมันโล่งเราก็จะเห็นได้ยินเสียงน้ำมีต้นไม้มีบ่อปลามีแบบพื้นที่สีเขียวรอบๆแล้วก็ทัมมิ่งเล็กน้อยเพื่อจะเดินมาก่อนจะไปตัวบ้านเนี่ยค่ะโอนเนอร์ก็คือเขาชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยก็อย่างบ่อปลาเนี่ยก็จะต้องแบบดีไซน์ให้มันมีความลึกพิเศษเมตร50อะไรเงี้ยเพื่อตัวของเขาจะได้วิ่งแล้วก็วนอยู่ในน้ำได้แล้วก็อย่างตัวกำแพงนี้ก็คือมันก็จะช่วยกันบอร์เดอรี่ที่เป็น privacy ให้กับตัวบ้านข้างในอีกทีต้นไม้ที่เลือกมาตรงนี้คือเป็นต้นอะไรนะพี่มดตรงนี้คือต้นมั่งมีค่ะวันเนอร์ก็จะไปเลือกแล้วก็เหมือนมีเรื่องของนะคะเป็นต้นมงคลอะไรอย่างเงี้ยต้นมงคลหน้าบ้านเป็นแบบเวลคัมคอร์ดก่อนเลยนะใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะของทางเดินตรงนี้เนี่ยอย่างที่พี่มดบอกมันก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบ transition ที่ปรับเปลี่ยนอารมณ์ใช่ซึ่งก็ไม่ได้ให้เดินแบบสั้นๆนะพี่ไม่ได้ว่าปุ๊บตัดตรงเฉียงมาเลยอันนี้เราก็เป็นตัว L ค่อยๆเดินทอดอารมณ์มานะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าหลักที่เราเห็นแล้วแต่ว่าในแง่การออกแบบ circulation หรือว่าทางสัญจรพี่มดก็คือมีเป็นช็อตคัทที่แยกออกสู่2ส่วนนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นห้องที่เป็นห้องอเนกประสงค์ของลูกๆอะไรเงี้ยเพลูมแล้วก็อย่างนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ที่เป็น living dining pantry ซึ่งอาจจะมีแขกมาปาร์ตี้แล้วก็เหมือนสามารถเลาะเข้าไปได้เลยใช่ค่ะครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่มดพาเข้าไปภายในตัวบ้านกันครับเดี๋ยวเราเข้าจากประตูหลักเลยกันครับพี่ค่ะพี่มดก็พาเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือพอเราเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยนอกจากเราจะเจอโถงสูงบริเวณส่วนของโฟเย่แล้วเนี่ยปลายสายตาเราจะมองมาเห็นภาพนี้เลยนะครับซึ่งเราจะมองเห็นพื้นที่สีเขียวข้างหลังแล้วก็จะเห็นการดีไซน์ต่างๆรวมถึงส่วนของบันไดด้วยเดี๋ยวเริ่มจากให้พี่มดเล่าให้ฟังก่อนนะว่าพอเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่อะไรแล้วก็ฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะก็ตัวดีไซน์เนี่ยตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะก็จะเป็นโถงสูงโปร่งเข้ามาแล้วก็เราดีไซน์ให้เป็นโถงไม้สลับกับกระเบื้องหินเนี่ยค่ะที่เป็นสีเข้มเพื่อให้ไม้เขาเด่นขึ้นมาแล้วก็ตรงโถงสูงด้านบนเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกโปร่งแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวระเบียงข้างบนค่ะอันนี้ก็เราก็เรียกว่าโฟเย่เนาะทีนี้ทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นที่นั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าค่ะมีกระจกเต็มตัวแล้วก็มีทางเข้าที่เราแอบซ่อนไว้เข้าไปห้องเพลย์รูมของลูกๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะซ่อนไฟหลืบหรือว่าดีไซน์ไลติ้งให้มีลักษณะที่เป็นหลืบไฟให้ดูโมเดิร์นขึ้นมานะคะครับจริงๆอย่างตัววัสดุที่เลือกใช้ที่พี่บอกว่าเป็นไม้หรืออย่างผนังหินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ตามจากข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับใช่แล้วก็ฝ้าไม้เนี่ยน่าสนใจที่ว่ามันก็เลื้อยมาตรงนี้แล้วก็เหมือนมันมาเสียบเข้ากับตัวหินตรงนี้เลยด้วยใช่ค่ะแล้วก็อย่างตัวบันไดที่เราวางตำแหน่งเนี่ยแล้วก็ดูมุมมองแล้วว่าให้มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่พอจากทางเข้ามองเข้ามาแล้วมันเหมือนบันไดให้มันเป็นสคัลเจอร์ของบ้านไปด้วยก็ดีไซน์ให้เป็นแบบโครงสร้างเหล็กก็ทุกอย่างเราก็จะดีไซน์ให้มันเป็นสเกลเล็กค่อนข้างเล็กอย่างราวกันตกราวบันไดอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดีไซน์เทคโทนิกให้มันเหมือนกับเหล็กมาซ้อนคีบกันอะไรเงี้ยใช้เหล็กแผ่นมาประกอบค่ะแล้วก็ยื่นออกจากตัวบันไดแม่บันไดคือจะเห็นว่าตรงช่วงที่มันมีโครงสร้างตรงนี้ที่เป็นแนวตั้งของกันตกมันก็จะไปเสียบเข้ากันกับตัวโครงสร้างด้านล่างนะครับใช่ค่ะแล้วก็อย่างไอ้ตัวนี้มันก็จะไปเสียบอินเทอร์ล็อกเสียบอีกทีนึงกับตัวแม่บันไดข้างใต้ซึ่งดีไซน์เป็นปีกเครื่องบินค่ะส่วนในอย่างตัวแม่บันไดหลักปกติเราจะเห็นมันเป็นวายแฟงใหญ่ๆซึ่งอันนี้เรามองว่าเวลาเรามองเงยขึ้นไปอ่ะถ้าเราเห็นแม่บันไดใหญ่ๆอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันใหญ่ไปเราก็เลยดีไซน์สตรัคเจอร์ให้มันเหมือนเป็นตัว C ประกบแล้วก็ตรงกลางเป็นร่องขึ้นไปเพื่อให้ดีไซน์ของบ้านมันกลมกลืนไปด้วยกันทอนสเกลหรือว่าซอยมันลงมาหน่อยใช่ค่ะจริงๆก็จะเห็นว่าดีเทลต่างๆของพี่มดเนี่ยนอกจากจะละเอียดแล้วเนี่ยพี่ก็จะเล่นกับproportion หรือสเกลที่แบบเป็นเล็กๆหมดเลยตั้งแต่ที่เราคุยกันหน้าบ้านแล้วว่าไม้ก็จะเป็นแบบซี่ๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะถึงแม้แต่อย่างหินเองก็ตามพอเราได้เห็นใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว texture มันมีความขรุขระ
แต่ว่าเราก็เลือกให้มันเป็นแผ่นเล็กๆนะใช่ค่ะแล้วก็มีการเว้นร่อง5มิลในแต่ละช่วงเนี้ยค่ะเพื่อให้มันเห็นความเป็นเส้นยาวๆมากขึ้นครับแล้วก็ส่วนของบันไดกับลิฟต์อย่างที่พี่มดบอกก็คือจะถูกวางเอาไว้ด้านที่ชิดกับถนนเลยคือถ้าเรามองไปตรงนี้ก็คือเป็นถนนใหญ่แล้วใช่แล้วก็เป็นทิศใต้ด้วยเนี่ยอย่างแสงที่เข้ามามันก็จะแบบเข้ามาแบบนี้ตลอดวันแต่เพียงแต่ว่ามันอ้อมไปอีกฝั่งนึงคือเราก็จะได้เห็นเฉดของแสงที่มันไล่ผนังหินเข้ามาด้วยค่ะครับการที่เราเอาเป็นบันไดหรือว่าอย่างลิฟต์ต่างๆที่เป็น circulation มาขวางกันไว้ก็คือการเรื่องเสียงการเรื่องแดดให้ด้วยและจากตรงนี้ก็คือสามารถแยกไปส่วนไหนต่อครับใช่แต่ตรงเนี้ยก็คือถ้าเราเลี้ยวไปทางเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นห้อง living ใหญ่ซึ่งเราดีไซน์ให้ช่องเปิดมันกว้างมากๆมันสามารถเลื่อนไปเก็บได้ทีนี้พอมันเลื่อนไปเก็บปุ๊บเนี่ยตรงพื้นที่ตรงเนี้ยก็ถือเป็นวิวของห้องนั่งเล่นได้อีกวิวนึงด้วยค่ะครับเพราะพี่มดเองก็จะมีการดีไซน์เหมือนกับพื้นที่ใต้บันไดให้เป็นสวนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับใช่ค่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปส่วน living กันต่อครับค่ะมุมนี้สวยมากเลยครับพี่มดค่ะก็คือพอเราเข้ามาใน living เนี่ยเราก็จะเห็นวิวต้นไม้นี้เลยซึ่งมันเป็นวิวที่อยู่ด้านหลังของผนังหินนะฮะที่เราผ่านเข้ามาตอนแรกค่ะมันเป็นพื้นที่อีกมุมหนึ่งที่มันเป็น private ของบ้านเหมือนเป็น secret เนาะครับเป็น secret เลยครับพี่ใช่อย่างต้นไม้ตรงนี้เราก็คือตั้งใจให้ลอยอยู่กลางน้ำเลยค่ะก็เป็นต้นเสม็ดแดงซึ่งowner ก็ตั้งใจเลือกมาด้วยแล้วก็ฟอร์มมันสวยแล้วก็เราก็ให้เป็น focal point ของห้องซึ่งอย่างประตูตรงนี้เราก็จะเลื่อนไปเก็บได้สุดทั้งสองฝั่งเลยก็จะสามารถแบบใช้พื้นที่ระบายอากาศได้ดีโอ้แต่เป็น living ที่แบบเวิร์กเลยพอได้วิว2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็เห็นวิวน้ำเห็นเสม็ดแดงแล้วก็อีกฝั่งนึงก็คือจะเห็นวิวที่เป็นสวนใต้บันไดแล้วก็ตั้งใจให้เป็นโถงสูงไปด้วยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้มันเป็นสเกลที่มันมองเห็นตัวต้นไม้ได้พอดีค่ะครับตอนนี้เราก็มาคุยในพื้นที่ส่วนของ living กันต่อนะครับนอกจากพี่มดจาก DMO Architect นะครับก็จะมีน้องอุ้ยมาเพิ่มเติมนะครับซึ่งน้องอุ้ยเนี่ยก็ดูแลเรื่องของงาน Interior Design จาก DMO Interior นะครับใช่ค่ะเริ่มจากให้พี่มดพูดถึง space ตรงนี้ก่อนฮะว่ามีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับค่ะก็คือสเปซตรงนี้มันจะเป็นสเปซหลักที่เป็นเหมือนใจกลางของบ้านเป็น living dining แล้วก็ pantry แล้วก็เชื่อมต่อจากภายในบ้านเชื่อมไปยังชั้น2อะไรเงี้ยก็จะมองเห็นได้ทุกที่เมื่อแบบเราเดินผ่านอะไรเงี้ยครับในส่วนของงาน Interior ครับอุ้ยมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะมันก็เริ่มจากการเราเลือกวัสดุว่าโอเควัสดุที่เราเลือกเข้ามาเราจะเลือกจากที่มันต่อเนื่องจากภายนอกมาเลยแต่เน้นให้สามารถใช้งานในอินทีเรียแล้วก็สามารถที่จะสัมผัสเขาได้ในบ้านหลังนี้เราจะใช้สีแค่ไม่เกิน3สีหลักๆจะเป็นสีขาวเทาดำไม้ครับดังนั้นบ้านหลังนี้จะดูสมูทมากจุดที่น่าสนใจก็คือตรงผนังด้านนี้ครับที่จะเล่นเป็นแบบลักษณะเหมือนเป็นเกล็ดไม้แบบนี้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันมีคอนเซปต์หรือมีแนวคิดอะไรยังไงบ้างไหมครับคือพอดีมันจะมีฝั่งหนึ่งที่มันเป็นผนังหินใหญ่ๆคราวนี้ก็คอนเซปต์เดิมเลยครับคือจากภายนอกสู่ภายในให้มันลิงก์กันเป็นธรรมชาติซึ่งคราวนี้พอมันอยู่ภายในจริงๆเนี่ยเราก็อยากให้มันดูซอฟต์ลงเราจึงใช้ตัวเป็นลายไม้แล้วก็อยากเพิ่มลูกเล่นนิดนึงแล้วก็เติมไฟเข้าไปเป็นจังหวะต่างๆพวกนี้ครับแล้วก็ตัวไม้เนี่ยมันก็จะมีผลักเข้าผลักออกเล่นเป็นลูกเล่นนิดนึงเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูเป็นมีโฟกัสพอยต์ของมันครับผมและในส่วนของ pantry ครับมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างปกติเจ้าของเขาใช้งานบ่อยไหมครับใช่ก็คือตอนที่คุยตั้งแต่แรกนะคะก็คือ pantry เนี่ยเจ้าของใช้เองทุกเช้าอะไรเงี้ยมีพื้นที่ชงกาแฟแล้วก็ไอแลนด์เนี่ยก็จะเป็นแบบทำอาหารด้วยซึ่งเขาจะเป็นเตาที่ยกมาอุ่นเล็กๆหรือทำสดอะไรเงี้ยค่ะครับซึ่งไอแลนด์เองก็มีสตูที่แบบว่าก็นั่งกินข้าวอาจจะข้าวเช้าอะไรก็นั่งสบายๆได้เหมือนกันแล้วก็มีครัวไทยที่ต่อเนื่องกันด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะก็ตรงนั้นก็จะมีประตูที่ผลักไปติดต่อกับพื้นที่ต่อเนื่องกับพื้นที่ครัวไทยแล้วก็ไปยังพื้นที่แม่บ้านที่ใกล้กันค่ะครับแล้วในแง่ของการดีไซน์ครับอุ้ยมีการเลือกวัสดุหรือดีไซน์โทนสีต่างๆของชุดครัว
ตรง pantry ไว้ยังไงบ้างpantry ด้านหลังก็จะมีลูกเล่นนิดนึงก็คือตัวไฟที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้แล้วก็สามารถที่จะกดให้มีซ่อนไฟอยู่ในตู้ได้นะครับผมเพื่อที่จะโชว์ชุดที่ทางโอนเนอร์อยากจะโชว์หรือในบางวันที่ไม่อยากโชว์ก็ปิดครับผมจริงๆมันก็มีฟังก์ชันอีกอันนึงที่ซ่อนอยู่นะคะยังไม่ได้เล่าไปก็อย่างตรงข้างตู้เย็นจะเป็นห้อง storageซึ่งอันนี้โอนเนอร์ชมทุกวันเลยบอกว่าชอบมากมันเป็นแบบที่เก็บ food storage เหมือนเก็บของแห้งเก็บอุปกรณ์ครัวซึ่งปกติอะ pantry หรือครัวที่เราใช้งานพวกมันจะรกใช่ไหมคะถ้าเรามีห้องเก็บที่มันอยู่ใกล้เลยแล้วก็ซ่อนจริงๆครับจริงๆหลังๆผมไปหลายบ้านอ่ะผมเจอห้องแบบนี้เยอะเลยฮะแล้วบางทีมันก็จะเป็นฟิลเหมือนแบบเอาขนมอะไรมาวางเรียงซึ่งมันกลายเป็นเหมือนแบบเราเข้าไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆในบ้านแล้วก็ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีลูกก็จะแบบชอบห้องแบบนี้มากเหมือนมันกลายเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ผมว่าผมเห็นบ่อยขึ้นจำเป็นครับทีนี้ถามถึงในส่วนของงานไลติ้งบ้างครับว่ามีแนวคิดในการออกแบบไลติ้งยังไงบ้างตัวไลติ้งคืออย่างแรกเราต้องถามโอนเนอร์ก่อนว่าโอนเนอร์ชอบบ้านเนี่ยสว่างมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราพบว่าโอนเนอร์เขารับได้กับโทนที่กำลังดีไม่ได้สว่างไปไม่มืดไปคราวนี้ด้วยความที่บ้านมันดูค่อนข้างที่จะอยากที่จะเน้นเป็นบางจุดเราก็เลยพยายามเลือกดวงโคมที่ดูไม่กวนสายตาก็เราเริ่มจากแนวคิดตรงนี้ก่อนแล้วเราก็เลยไปพยายามเฟ้นหาว่าโอเคตัวดวงโคมมันตัวไหนจะตอบโจทย์เราก็ใช้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับผมอย่างบ้านหลังนี้เองเนี่ยก็จะมีจุดที่เลือกใช้เป็นโคมไฟบริเวณตั้งแต่โฟเย่ด้านหน้าเลยซึ่งเมื่อกี้ผมก็ไปยืนเล็งอยู่ว่ามันสวยมากเลยนะมันเป็นโคมแบบโมเดิร์นเป็นแบบเส้นตรงเลยเลือกมาเป็นแบบมีหลายขนาดหน่อยแล้วก็จัดเรียงกันเป็นกลุ่มก้อนเราก็พยายามที่อยากจะเน้นตัวโถงสูงของมันดังนั้นเราก็เลยเลือกตัวที่มันเป็นเส้นตั้งเพื่อที่จะเสริมและทำให้พื้นที่ตรงนั้นดูแกรนแล้วก็ตัวที่เราไปเฟ้นหามาเนี่ยเขาขายเป็นเส้นครับคราวนี้มันก็เกิดปัญหาอีกว่าเราจะเรียงยังไงให้มันสวยดีแล้วก็เวิร์กกับทางซัพพลายเออร์แล้วก็เราก็มาดูกันหลายทีเลยว่ายังไงมันถึงจะสวยถึงแม้ถึงกระทั่งว่าเรามาลองกันหน้างานโอเคลองติดตรงนี้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยครับมันถึงจะออกมาลงตัวประมาณนี้ครับผมครับซึ่งอย่างตัวโคมไฟที่เลือกใช้บริเวณโฟเย่เนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์ Lamplitude นะครับแล้วก็รวมถึงพวกงานไลติ้งอุปกรณ์ไฟส่องสว่างหรือว่าหลอดไฟต่างๆบ้านหลังนี้ก็เลือกใช้ Lamplitude ค่อนข้างเยอะเลยซึ่งหลายๆคนเองก็อาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะครับอย่างผมเองก็เคยไปรีวิวที่โชว์รูมมาเหมือนกันข้อดีของแบรนด์ Lamplitude เนี่ยคือเขาจะมี Lighting Stylist นะครับเป็นผู้ช่วยออกแบบไฟส่องสว่างซึ่งเราสามารถจะขอคำปรึกษาเขาได้นะครับถ้าเกิดว่าเรากำลังทำบ้านอยู่ครับในส่วนของโคมไฟบริเวณโฟเย่เนี่ยจะเป็นชื่อรุ่น iOS Cluster นะครับซึ่งจะเป็น Linear Hanging Lamp ขนาดบางเฉียบเพียง 1.4 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับฟอร์มก็จะเป็นเส้นตรงที่ดูเรียบคลีนสวยงามเหมาะกับบ้านโมเดิร์นเลยครับในส่วนของวัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มี Lighting Effect ที่น่าสนใจเพราะว่าลักษณะของแสงไฟเนี่ยจะออกเพียงด้านเดียวแล้วก็ให้แสงวอร์มไว้ที่ 3000K ครับโดยเขาจะมีความยาวให้เลือก3ขนาดบ้านหลังนี้จะเลือกใช้ทั้งหมด15ชิ้นนะครับก็แบ่งเป็นขนาดเล็ก8ชิ้นขนาดกลาง6ชิ้นแล้วก็ขนาดใหญ่1ชิ้นนะครับเราก็จะมาจัดเป็นกลุ่มคลัสเตอร์นะครับที่มีการไล่ระดับสูงต่ำก็จะเหมาะกับสเปซโถงสูงโปร่งแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องขนาดเล็กเนี่ยเราจะเลือกห้อยเดี่ยวๆเลยก็ได้ครับอีกจุดบริเวณข้างบันไดเนี่ยก็จะมีไฟ track light นะครับที่นำมาแก้ปัญหาเนื่องจากบริเวณนี้จะไม่มีดาวไลท์บนฝ้าโดยจะมีการใช้รุ่น track H นะครับที่ให้แสงสปอตแล้วก็จะมีรุ่น BC track ที่ให้แสงฟุ้งกระจายโดยทั้ง2รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ adjustable นะครับที่สามารถปรับมุมได้ด้วยอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าโคมไฟมีดีไซน์ที่น่าสนใจก็จะเป็นบริเวณ pantry นะครับตรงเคาน์เตอร์ไอแลนด์นะครับก็จะมีโคมไฟห้อยแบบสลิมสีดำที่ให้แสงแบบ test light ครับทำให้เราเห็นอาหารได้ชัดขึ้นก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศในการทานอาหารนะครับซึ่งตัวดีไซน์ของโคมไฟบริเวณ pantry เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่ดูใกล้เคียงแล้วก็ต่อเนื่องกันกับไฟ iOS cluster ที่ใช้บริเวณ foyer เลยครับแล้วก็นอกจากนั้นในส่วนของ living ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีการใช้ไฟอีก2จุดก็คือผนังด้านหลังตรงนี้กับด้านบนตรงนี้นะครับอย่างตรงนี้เองเราก็มีการซ่อนไฟไว้ด้วยซึ่งก็เป็นของ Lamplitude เหมือนกันเป็นตัวไฟเส้น LED นะครับเวลาเรามองไปเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวเป็นเส้นเป็นเม็ดอย่างเงี้ยครับมันก็จะเห็นเป็นเฉพาะเป็นดูเป็นไฟเส้นไปเลยครับครับก็จะทำให้ผนังตรงนี้ดูมีมิติมีความน่าสนใจขึ้นนะครับครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นไฟที่เราเลือกให้อยู่บริเวณตรงโถงสูงตรงนี้นะครับตรงนี้มีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับเดิมทีอย่างแรกเลยเรามองถึงเรื่องการ maintenance ของทาง owner เพราะว่า
พื้นที่โถงสูงเนี่ยคือถ้าเราใส่ตัวดาวไลท์ไว้ด้านบนมันจะ ครับ ต้องมีการปีนขึ้นไปเปลี่ยนหลอดอะไรเงี้ยครับ ลำบาก คราวเนี้ยเราก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้ track light สูงขึ้นไปเพียงให้แบบเราต่อบันไดขึ้นไปเซอร์วิสได้ ครับ ดังนั้นเราก็อยากที่จะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันดูสว่างพอๆกันเราก็เลยใช้วิธีการหันขึ้นหันลงแต่ว่าเป็นดวงโคมประเภทเดียวกันนะครับแล้วในแง่ของดีไซน์ก็คือตัวดีไซน์โดยรอบตรงนี้มันจะมีตัวบีมเหล็กอยู่นะครับเราก็พยายามที่จะให้มันล้อกันไปโดยเราใช้ตัวแทร็กเข้าไปติดใต้บีมแล้วก็เดคอเรทด้วยไม้ทำสีเลียนแบบเหล็กเข้าไปอีกมันก็จะยิ่งดูเนียนเข้าไปครับผมงานมันดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับก็ถือว่าสวยงามเลยครับแล้วก็จริงๆไฟของน้ำมิจูดเองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆพาไปดูถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะเลือกใช้หลอดไฟโคมไฟหรือว่าอุปกรณ์ส่องสว่างรวมถึงงานไลติ้งต่างๆจากแลมดิจูดก็สามารถจะไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมซึ่งอยู่ตรงถนนเอกมัยนะครับแล้วก็ผมทิ้งคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึงที่ description ใต้คลิปด้วยครับพี่มดกับอุ้ยก็พาเข้ามาในห้องโฮมเธียเตอร์แล้วนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่บรรยากาศดีมากๆครับเหมือนลอยอยู่กลางน้ำเลยมันจริงๆมันใกล้ข้างหน้ามากนะคะแต่ว่าเรามีกำแพงหินที่เราดีไซน์ตั้งแต่หน้าบ้านนะคะมันพยายามบัง privacy ของเขาซึ่งมันก็ถูกล้อมเป็นตัว L อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันมันทำให้เหมือนจริงๆเราตำแหน่งมันอยู่หน้าบ้านแต่ว่าได้กลับได้ privacy ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยการเข้าถึงมันก็ไม่ได้เข้าถึงได้ง่ายจากหน้าบ้านมันต้องเข้าผ่าน living แล้วก็เข้ามาเป็นทางเดินเล็กๆที่เมื่อกี้เราเดินกันมาไอ้ตรงทางเดินเล็กๆเนี่ยเราก็ดีไซน์ให้มันมีความเปิดได้หมดแล้วก็จากระเบียงเนี่ยทางเดินเนี่ยสามารถทะลุออกไปด้านหลังไปยังสวนข้างหลังอีกที่หนึ่งซึ่งเดี๋ยวมันจะไปกลายเป็นวิวของชั้น2เป็นหลักด้วยอย่างในชั้นล่างมันก็จะเป็นวิวที่สามารถเดินเล่นได้ลงไปค่ะจริงๆไอ้ทางเดินตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง circulation ที่ก็สำคัญกันนะพี่คือเราสามารถจะเดินช็อตคัทได้หรือสมมติเราคิดภาพว่าบางทีแม่บ้านเขามาเขาก็อาจจะเดินทะลุแล้วก็ออกไปยังพื้นที่ส่วนครัวหรือโซนสวิตด้านหลังได้เลยใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็จริงๆพี่ก็ดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อน3ฝั่งนี้เลยจริงๆคือถ้าอยากจะเป็นโหมดแบบเซมิเอาท์ดอร์เลยก็เปิดได้เหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ค่ะแต่ว่าถ้าจะเป็นโหมดปิดเลยก็มีม่านที่สามารถจะปิดแล้วก็ดูหนังเป็นที่ได้ซับเสียงแล้วก็ด้านฝ้าเราก็จะใช้ฝ้าที่ซับเสียงด้วยค่ะเหมือนแบบฝ้าห้องประชุมอะไรนี้เลยก็จะช่วยได้หมดสำหรับการดูหนังค่ะแล้วในส่วนของอินทีเรียครับอุ้ยมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับครับจริงๆเราก็พยายามที่จะให้มูดชั้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นไปคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวตรงผนังทางคุณมดได้ดีไซน์ให้มันเป็นตัวห้องกระจกใช่ไหมครับที่เหลือเราก็พยายามใช้แมทเทอเรียลให้มันน้อยที่สุดนะตัวพื้นเนี่ยเราเป็นไม้อยู่แล้วเราก็เลยดึงตัวพื้นขึ้นมาเป็นผนังและฝ้าไปเลยส่วนของไฟพี่ก็คิดว่ามีความน่าสนใจนะครับเพราะว่านี้เราเลือกมาเป็นแมกเนติกใช่ไหมใช่ครับมันก็จะเป็นระบบเหมือนกับรางแม่เหล็กซึ่งอันนี้ก็เป็นของแลมดิจูดเหมือนกันแล้วก็จะเห็นว่าตัวรางนี่มันบางมากๆแค่15มิลดังนั้นมันก็จะดูกลืนกับฝ้าไปเลยนะครับใช่ครับรูปแบบไฟที่เลือกใช้เนี่ยก็จะมีทั้งไฟลิเนียร์ที่ให้แสงแบบ ambient light นะครับมีไฟ accent light ที่ส่องเฉพาะจุดสามารถจะปรับ adjust ได้แล้วก็มีไฟที่ให้แสงแบบ spot ด้วยครับตรงขอบเนี่ยคือเราอยากได้ไฟที่มันสปอตเหมือนอารมณ์เหมือนเราเดินเข้ามาแล้วมันจะเป็นทางเดินนิดนึงครับแล้วก็เรื่องความงามด้วยครับพอเราเดินเข้ามาจริงๆเราไม่ได้อยากให้เห็นตัวเส้นตั้งมาอยู่ตรงกลางเราก็พยายามที่จะดันไปทางขอบนะครับคราวนี้ตัวถัดมาเราก็คิดว่าแล้วถ้าอยากได้สลัวๆนิดนึงเราก็ใช้เป็นตัวดอทจะสังเกตว่ามันจะมี1 2 3ดอทเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟสลัวแล้วก็ถ้าเราอยากได้ไฟที่มันสว่างมากๆเราก็เติมเป็นไฟเส้นแล้วถ้าเรามองขึ้นไปบนฟ้าแล้วค่ะในตัว lighting ที่เราเรียงแพทเทิร์นเนี่ยมันก็จะช่วยเหมือนกับเป็น decorate ให้กับตัวฟ้าในห้องไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญมันสามารถเป็นออโตเมติกได้เช่นตัวนี้เราเปิดซีน1อยู่เปิดมาซีน2ก็จะมืดลงเอาไว้สลัวซีน3ซีน4อะไรทำนองนี้ครับก็สามารถเซตซีนให้มันตอบโจทย์การใช้งานในแต่ละช่วงของเราได้ครับผมครับ
ตอนนี้พี่มดกับอุ้ยก็พาขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับการวางแปลนของชั้น2นี้เป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มีห้องอะไรบ้างครับพี่ก็คือตอนที่เราวางแปลนชั้น2ใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งเป็น2มาสเตอร์โดยที่มาสเตอร์ใหญ่ก็คือเราเลือกไว้ด้านในแล้วก็ตัวห้องมาสเตอร์ที่2เนี่ยจริงๆถ้าชั้น2จะเป็นห้องเกสซึ่งเราก็จะไว้ด้านติดด้านหน้าเป็นทางฝั่งหน้าบ้านนะครับฝั่งหน้าบ้านซึ่งก็จะเห็นว่าคอริดอร์เนี่ยก็จะเชื่อมไปทั้ง2ฝั่งส่วนของห้องเกสเนี่ยก็จะติดกับตัวอลูมิเนียมระแนงลายไม้ที่เราเปิดปิดได้ค่ะครับที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนอยู่ข้างหน้าเรื่องเอ็กซ์เทียร์แล้วนะครับใช่ค่ะก็อย่างผนังไม้จากข้างนอกก็จะแรปเข้ามาด้านในไปด้วยค่ะครับแล้วก็อีก1ห้องก็จะเป็นมาสเตอร์เบดรูมหลักเลยนะครับซึ่งห้องนี้จะมีขนาดใหญ่มากแล้วกินพื้นที่แบบด้านหลังบ้านเต็มๆแทบจะครึ่งนึงของชั้น2เลยใช่โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่มดกับอุ้ยพาเข้าไปดูครับค่ะนี่เราก็เข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับใช่ค่ะนี่ก็จะเห็นวิวของทั้งโซนเลยแล้วก็อย่างตรงที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ค่ะคือถ้าทางซ้ายมันจะแยกออกไปเป็นโซนห้องนอนค่ะแล้วก็ถ้าเราตรงมาเนี่ยก็จะเป็นโซน living ครับค่ะมันจะมีคอกลางก็จะเป็นโคเซ็ตแล้วก็ห้องน้ำก็คือจริงๆก้อนที่อยู่ตรงผนังตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำกับเป็นคอเซ็ตหมดเลยนะใช่ค่ะแล้วก็อย่างพวกmaterial ที่ตัวผนังเราก็จะมีตั้งแต่ข้างนอกแล้วก็เข้ามาถึงข้างในส่วนตัว living เนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีประตูใช่ไหมคะแต่จริงๆมันมีซ่อนอยู่ตรงในผนังเนี่ยนะคะมันเป็นผนังไม้ที่เราเปิดออกมาแล้วก็ปิดได้ทั้งโซนเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปสาธิตให้ดูได้ครับให้ว่าไปเปิดให้ดูตอนแรกไม่รู้ว่ามันซ่อนอยู่นะครับโอ้ที่พี่มดก็ซ่อนเนียนเลยตอนแรกก็นึกว่าเป็นประตูเปิดเข้าสู่ห้องอะไรหรือเปล่าจริงๆก็คือเป็นประตูที่เราเอาไว้กั้นแบ่งโซนแค่นี้ใช่ค่ะครับเราก็ยังสามารถเข้าห้องน้ำได้จากในโซนนี้ได้อยู่ครับห้องน้ำจะเป็นอีก1ประตูที่ถัดมาตรงนี้นะครับใช่ก็คือห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็น double access คือหมายถึงว่าถ้าเราอยู่ในโซน living ตรงนี้เนี่ยเราก็เดินเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราเข้าไปสู่ส่วนนอนพักผ่อนตรงโน้นแล้วเนี่ยก็จะมีประตูที่เข้ามาได้อีกจุดนึงใช่แต่ฝั่งนู้นน่าจะผ่านโคเซ็ตค่ะโอเคฮะก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่จริงๆนะฮะก็เลยต้องมีการแบ่งแยกโซนแล้วก็เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเนี่ยทางขวามือก็จะเป็นแบบตู้โชว์ตลอดแนวเลยใช่ครับพอดีทางโอนเนอร์เขาขอเป็นตู้เก็บกระเป๋าแล้วคราวนี้ปกติตู้เก็บกระเป๋าบางทีเราก็จะดีไซน์สักลึกประมาณสัก40-45 เซนคราวนี้พอดีเรามีพื้นที่เราก็เลยทำให้เต็ม60 เซนผลลัพธ์ออกมากลายเป็นว่าดีมากเพราะว่าโอนเนอร์เขากระเป๋าเยอะคราวนี้จากเดิมทีเนี่ยเขาก็จะเก็บแบบเป็นแบบยัดเข้ามาแต่พอเจอพื้นที่ที่เขาจะดิสเพลย์ได้เขาเริ่มเอาออกมาดิสเพลย์มากขึ้นแล้วมันกลายเป็นว่ามันสร้างแบบความประทับใจให้กับโอนเนอร์โดยที่โอนเนอร์มารู้ตอนที่สร้างเสร็จแล้วว่าแบบอันนี้ดีเนี่ยครับจริงๆก็คือเรื่อง dimension มันก็มีผลต้องมาเช็คก่อนว่าเราอยากจะโชว์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำสเปซให้มันพอดีกับตัวของที่เราอยากโชว์อย่างนี้นะใช่ค่ะใช่ครับครับโอเคฮะเดี๋ยวเราลองขยับมาดูส่วนของ living ตรงนี้อย่างเมื่อกี้เองทางโอนเนอร์ก็มีบอกเหมือนกันว่าก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เวลาเขาก่อนจะนอนเขาก็เลือกที่จะมามุมนี้ก่อนใช่ไหมครับพี่ใช่ค่ะเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ดูทีวีพักผ่อนก็เลยจัดให้วิวได้รอบเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เมื่อกี้พี่มดบอกแล้วว่ามันมองเห็นทางหน้าบ้านนะครับแล้วก็ด้านนี้เองก็จะเป็นมองเห็นต้นหลิวของบ้านญาติใช่ซึ่งก็เป็นมุมที่เราก็คุยกันตอนที่เราอยู่โฮมเธียเตอร์เหมือนกันแต่ว่าจุดนี้เองเป็นจุดที่หลายๆคนเองอาจจะไม่ได้เห็นมาก่อนนะแล้วก็อาจจะนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือคอร์ดที่มาจากไหนตรงนี้ให้พี่มดเล่าให้ฟังนิดนึงมันคือคอร์ดที่เราคุยกันนิดนึงตอนอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับใช่ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่แบบว่าจากผนังหินเนี่ยแทนที่เราจะเอาห้องไปติดกับผนังเลยเนี่ยพอเราเว้าออกมามันก็ทำให้เกิดสเปซที่มันอยู่ระหว่างภายนอกที่เป็นนอกอาคารใช่ไหมคะ
กับภายในซึ่งเราเรียกว่า transition space เนี่ยทีนี้เราดีไซน์ให้นอกเหนือจากที่เรามีกำแพงกับพื้นที่แล้วเนี่ยเราดีไซน์ให้มันมี cover เป็น enclosure ด้านบนกับด้านข้างด้วยซึ่งมันก็จะเป็นระแนงเหล็กแผ่นแล้วก็ยังอนุญาตให้แสงมันลงผ่านส่องผ่านฝนลงได้เหมือนเดิมแต่มันเกิด boundary บางอย่างซึ่งอย่างอันเนี้ยตอนที่ดีไซน์owner เขาก็เห็นแล้วแหละแต่เขาบอกว่าเขายังไม่เข้าใจจนเมื่อสร้างเสร็จเขาก็แบบมายืนแล้วก็แบบว่าเขารู้สึกได้จริงๆว่ามันเป็นสเปซที่มันเหมือนกับมันกึ่งจะ private จากการที่เราสร้าง boundary อันนี้ค่ะอย่างในสเคปเขาก็จะปลูกต้นไม้ให้หลากหลายค่ะมีทั้งแบบจิกน้ำจิกทะเลต้นซิลเวอร์โอ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ปลูกต้นไม้ใหญ่มาผสมผสานแล้วก็แบบจากข้างล่างกับข้างบนมันก็จะคนละวิวคนละมุมมองกันด้วยใช่แต่ว่าในส่วนของอินทีเรียครับอุ้ยมีการออกแบบไว้ยังไงบ้างครับสำหรับ Master Bedroom ห้องนี้หลักๆก็คือพยายามเลือกตัวที่คล้ายๆกับภายนอกเข้ามาแต่พออยู่ในห้องนอนเราอยากให้มันเบาลงก็จะมีตัวกระเบื้องที่มันเป็นสีครีมที่มันล้ำมาจากตัวด้านล่างนะครับแล้วก็พื้นก็จะเห็นว่าเป็นพื้นไม้เลยขึ้นชั้น2ใช่ไหมครับใช่ครับเหมือนกันหมดเลยครับคือพื้นเนี่ยจะเป็นแบบพื้นไม้จริงเลยเป็นไม้สักหน้า8 นิ้วแล้วก็เหมือนกับข้างล่างนี่ก็คือจะปูตรงฝังอยู่ในปูนเลยค่ะก็เพื่อให้เดินเหยียบแล้วก็รู้สึกแน่นโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราไปดูส่วนพักผ่อนกันต่อครับค่ะเราก็เดินกลับมาทางที่จะเข้าสู่ตัวห้องนอนที่เป็นส่วนพักผ่อนนะครับค่ะนี่ก็จะมีประตูกั้นแบ่งโซนด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะอย่างเมื่อกี้ก็คือตรงห้องน้ำเมื่อสักครู่เราก็แบบดีไซน์ให้เชื่อมต่อแล้วก็ได้สวนในห้องน้ำก็ได้เปิดหน้าต่างโล่งไปเลยทั้งบานค่ะก็การที่ห้องน้ำกับวอล์กอินโคลเซตอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะใช้งานได้สะดวกนะพี่อย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่ามีประตูเข้าจากตรงลิฟวิ่งก็ได้หรือจากห้องนอนตรงนี้ก็คือเดินไปนิดเดียวก็เข้าห้องน้ำได้เหมือนกันใช่ค่ะครับแล้วก็ห้องนอนตรงนี้ถือว่ามันก็มีเหมือนเป็นแบบพื้นที่ขอดที่แบบล้อมอยู่2ฝั่งเลยนะใช่อย่างห้องนอนชั้น2ตรงนี้ค่ะก็คือจะเหมือนได้ขอดเมื่อสักครู่ที่เชื่อมกับ living room แล้วก็อย่างพาไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบเป็นสวนอีกฝั่งหนึ่งซึ่งอันนี้จะใกล้กับตัวถนนแหละแต่มันก็คือมีผนังหินบางอยู่ก็จะเหมือนกับได้สวนที่ connect ทั้ง2ด้านเลยนะคะเพราะจริงๆตรงนี้มันก็คือเหมือนเป็นตรงหัวมุมของบ้านเลยใช่ไหมพี่ใช่ค่ะซึ่งก็จะมีเรื่องของเสียงที่จะอยู่ใกล้เหมือนกันนะใช่อย่างตรงนี้ก็ต้องใช้กระจกกันเสียงค่ะเป็นแบบฟิล์มอะคูสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าเราเดินออกทางระเบียงฮะเราก็สามารถจะเชื่อมลิฟวิ่งกับห้องนอนจริงๆถ้าออกทางระเบียงก็ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่ใช่ก็คือระเบียงเนี้ยเราจะเชื่อมที่ชั้น2ตั้งแต่ลิฟวิ่งแล้วก็อ้อมไปด้านหลังห้องห้องเบดรูมคืออ้อมได้รอบเลยค่ะครับให้เชื่อมต่อแล้วก็เหมือนจะได้ maintenance ได้เยอะขึ้นด้วยค่ะพวกกระจกอะไรเงี้ยส่วนตัวก็คือชอบรู้สึกว่าบาลคอนี่มันจะให้อีกอารมณ์นึงเวลาเราเปิดหน้าต่างแน่นอนเราเปิดได้สุดเลยด้วยแล้วก็มันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราให้ความ private มากๆแล้วด้วยการที่มีผนังหินกั้น privacy เราก็เลยคิดว่าการที่เขาจะออกมาชื่นชมออกไปด้านนอกเพื่อชื่นชมสวนนะมันควรจะอนุญาตให้เขาออกมาได้เราก็เลยดีไซน์พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพิเศษครับทีนี้ในส่วนของอินทีเรียครับอย่างโซนตรงนี้มีดีไซน์เพิ่มเติมพิเศษยังไงบ้างไหมครับมีดีไซน์ก็คือพอเข้าสู่ในส่วนนอนเราก็พยายามที่จะให้สงบมากขึ้นนะครับโดยจะสังเกตว่า material เริ่มน้อยลงเรื่อยๆตัวไม้ก็จะเริ่มใช้เป็นไม้ชนิดเดียวกันกับพื้นคราวนี้มันจะเหลือแผงหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือแผงหัวเตียงคราวนี้มันเหลือที่ให้เล่นดีไซน์หรือว่าเล่นลวดลายอยู่จุดเดียวก็เลยเลือกเป็นหินตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะให้โชว์ตัวลวดลายนะครับแต่ความพิเศษของอันนี้ก็คือเราเลือกให้มันเป็นผิวฮอนค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็ไม่เงาแล้วมันจะเบลนด์เข้าสู่ทุกแมททีเรียลเลยนะครับตอนนี้ถ้าจะสังเกตภายในห้องเราจะไม่มีสิ่งที่มันเงาเลยจริงๆด้วยความที่มันเป็นระนาบใหญ่ด้วยนะฮะก็อาจจะแบบถ้าเงาก็อาจจะเด่นเกินไปนิดนึงมันจะเด่นเกินครับ
มีเพิ่มเติมเป็นเรื่องแสงด้วยครับที่เราจะพยายามไม่ให้มีตัวดาวไลท์ที่บริเวณเตียงเลยเนื่องจากเวลาเรานอนมองไปที่ฝ้าเพดานแล้วมันก็จะทำให้แยงตาดังนั้นเราเอาออกไปเลยแต่เราไปเพิ่มที่ตรงหัวเตียงแทนอันนี้ก็เป็นจุดที่เราพยายามที่จะหลบครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากวันนี้ให้พาขึ้นไปดูชั้น3ต่อครับครับผมครับตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นชั้น3กันนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเห็นสกายไลท์ชัดเจนเลยครับค่ะจากข้างล่างเนี่ยเราจะได้แสงจากด้านข้างใช่ไหมคะที่ผนังหินชั้นบนเนี่ยเราก็จะให้แสงลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็จะเป็นสกายไลท์ข้างบนซึ่งเราก็จะไปเมนเทนแนนซ์ได้ค่ะก็คือบ้านนี้เรามีบันไดเดินแบบสบายเลยขึ้นข้างบนเช็ดได้หมดค่ะก็คือประตูที่เห็นตรงนั้นใช่ไหมครับใช่ค่ะก็จะออกไปแล้วก็มีบันไดขึ้นไปอีกตรงดาดฟ้าเลยใช่ค่ะนอกเหนือจากตัวแสงสกายไลท์นี้เนี่ยมีดีเทลของไลท์ติ้งตรงนี้อีกนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่ามีเป็นแบบแทร็กไลท์ซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมครับใช่ก็คืออย่างตัวบันไดเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ปกติเราต้องคิดเรื่องแสงสว่างเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราต้องเดินขึ้นเดินลงลูกค้าต้องเดินเราก็จะใส่ให้แสงด้านข้างแทนซึ่งตัวแทร็กไลท์เนี่ยมันก็จะมีแทร็กที่มันเป็นรางสีดำแล้วเราก็เอาไปวางไว้ข้างใต้ตัวดีไซน์เหล็กที่เราเล่นดีไซน์รอบอยู่ค่ะมันก็จะกลมกลืนไปด้วยกันอย่างเหล็กตรงนี้นี่คือเป็นโครงสร้างจริงหรือว่ามันเป็นตกแต่งเฉยๆครับจริงๆตัวนี้จะเป็นตกแต่งเป็นตัว C ซึ่งมันจะเป็นคอนเซ็ปต์มาจากข้างนอกค่ะได้ครับงั้นเดี๋ยวให้พี่มดกับปุ้ยพาขึ้นไปดูชั้น3ต่อครับได้ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในห้องนอนบนชั้น3นะครับซึ่งอาจจะเริ่มจากให้พี่มดกับอุ้ยเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแปลนชั้น3เป็นยังไงบ้างจริงมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับชั้น2เลยใช่ไหมครับใช่ค่ะก็คืออย่างชั้น3เนี่ยก็จะมีมาสเตอร์2ห้องซึ่งเป็นของลูกๆนะคะ2คนที่เตรียมเผื่อไว้สำหรับอนาคตได้ก็เลยใหญ่หน่อยแล้วก็ตัวมาสเตอร์ห้องนึงเนี่ยก็จะแปลนเหมือนข้างล่างเลยก็คือเป็นตัว L อยู่ข้างในแต่ว่าได้วิวที่ชั้น3ซึ่งวิวมันจะดีกว่าอีกแบบหนึ่งคือมันจะได้วิวไปเหมือนเห็นท้องฟ้ามากกว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ด้วยความที่มันมีมาสเตอร์ที่เขาแยกมาจากชั้นอื่นๆแล้วมันอยู่ชั้น3แล้วมันอาจจะรู้สึกว่าไกลนิดนึงในการที่จะเราก็เลยเพิ่ม pantry ลงไปเพื่อที่เขาจะได้แบบดื่มน้ำหยิบขนมอะไรตอนกลางคืนได้แล้วก็มีห้องพระที่อยู่บนชั้นนี้ด้วยค่ะส่วนตรงเนี้ยที่เราอยู่ห้องเนี้ยก็คือจะเป็นอีกมาสเตอร์หนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งที่มาติดด้านหน้าบ้านค่ะที่เราบอกว่ามันติดกับระแนงอลูมิเนียมลายไม้เหมือนกันค่ะตรงนี้เราก็จะเหมือนห้องเนี้ยก็จะไล่เป็นลำดับเหมือนกันเป็นโคสเซ็ตห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนเนี่ยก็จะไปติดฝั่งหนึ่งเลยค่ะหลักๆก็คือจะเป็นห้องนอนทั้งหมดที่เราดูมาก็คือมี4ห้องของเจ้าของบ้านก็คือ3ห้องแล้วก็มีห้องนอนแขกเผื่อไว้ห้องนึงใช่ค่ะครับแล้วห้องนอนนี้มีการตกแต่งอินทีเรียยังไงบ้างครับผมห้องนี้จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือเราเลือกที่จะย้อมสีไม้ให้เป็นสีน้ำเงินเพราะว่าเป็นสีที่ชอบของเจ้าของห้องคราวนี้เราก็ทดลองใช้ทั้งสีพ่นหรือใช้พลาสติกลามิเนตหรือใช้วีเนียร์ย้อมคราวนี้ก็ตกลงใช้เป็นวีเนียร์ย้อมคราวนี้มันก็จะมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงครับก็จะเป็นสีที่แปลกตาแล้วก็ดูวัยรุ่นขึ้นนิดนึงจากห้องอื่นๆนะครับจากที่เห็นพื้นก็ยังเป็นพื้นไม้เหมือนเดิมเพราะว่าเราใช้พื้นเดียวกันทั้งชั้น2และชั้น3เลยครับผมเพื่อให้มันสร้างมูดความโฮมมี่ครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบนชั้น3เนี่ยเราจะเห็นส่วนของระเบียงภายนอกซึ่งมันจะมีเอลิเมนต์ที่เมื่อกี้พี่มดก็บอกว่าเป็นเอลิเมนต์ที่พี่มดชอบคือเหมือนเป็นครีบเป็นฟินใช่ไหมฮะค่ะตอนเราอยู่ชั้น2เนี่ยเรามีต้นไม้คอยแบบบัง privacy เราใช่ไหมคะแล้วพอเราอยู่ชั้น3แล้วเนี่ยข้อดีคือวิวมันโล่งกว้างแหละแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่คือพอมันโล่งกว้างเกินไปมันก็ขัดกับความ privacy ของ owner ที่แบบห้องส่วนตัวที่เราต้องการก็วิธีดีไซน์ของเราก็คือใช้ครีบไม้ที่มันเป็นแนวตั้งแนวลึก
มิติของความลึกเนี่ยมันจะบัง privacy ได้ต้องบอกว่าโดยรอบตรงนี้ก็บางทีมีตึกสูงมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะก็อาจจะมีคนที่เขามองมาได้ดังนั้นตรงนี้ก็จะช่วยพรางสายตาไปได้ใช่ค่ะแต่ว่าในอีกมุมนึงในแง่ความสวยงามผมก็รู้สึกว่าเวลาเรามองเราอยู่ห้องนอนนี้มองชิ่งไปห้องนอนนั้นหรือห้องนั้นมองกลับมาเนี่ยมันก็จะมีริทึมของตัวครีมเนี่ยที่มันก็ดูสวยดีนะใช่ใช่มันก็เป็นแบบดีไซน์ถึงตัวสเปซตัวแมสไปด้วยก็ดูบ้านครบ3ชั้นแล้วก็ชวนพี่มดกับอุ้ยมาที่มุมตรงชั้น2นะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงของ Master Bedroom ซึ่งจริงๆอย่างพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยมันหลายๆคนเองก็อาจจะมองว่ามันเป็นพื้นที่ที่อาจจะดูแบบมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรชัดเจนนะเพราะว่าถ้าเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่ามันก็เป็นบัฟเฟอร์ที่อาจจะป้องกันเรื่องเสียงเรื่องมลพิษฝุ่นควันต่างๆได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงเนี่ยมันก็กินพื้นที่เยอะมากนะพี่ทั้งในทางตั้งอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามผมรู้สึกว่าสถาปัตยกรรมเองมันก็นิดพื้นที่แบบนี้เหมือนกันเพราะว่ามันมีเรื่องของสุนทรียะหรืออะไรที่เราสามารถจะเสพมันไปได้ด้วยใช่ซึ่งต้องบอกว่าเราโชคดีที่โอนเนอร์น่ารักแล้วก็โอนเนอร์ก็เหมือนให้เกียรติพวกแบบฟังรับฟังในสเปซต่างๆที่เรามีทั้งโมเดลที่ให้ดูคือเห็นเป็นโมเดลเป็นก้อนเห็นสเปซเนี่ยเราก็ทำหมดเลยแล้วก็มีทั้งพื้นที่3มิติรูปภาพให้ดูตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่าเขาก็สุดท้ายเขาก็มาเข้าใจจริงๆตอนที่มันจะเสร็จจริงๆแบบที่บอกใช่ค่ะแล้วก็เหมือนแบบตอนนี้เขาก็ appreciate กับพื้นที่มากๆของทุกส่วนของบ้านเราก็แบบในฐานะที่เราเป็นพวกแบบแล้วก็ได้พิสูจน์หลายๆเรื่องด้วยค่ะแบบอย่างเช่นพื้นที่ที่เป็น transition space อย่างเงี้ยหรือว่าพื้นที่ที่เราดีไซน์ที่ในเรื่องคอนเซปต์ in and out การอนุญาตให้พื้นที่ที่แสงลงแล้วก็ตัว material ต่างๆที่จากภายนอกเข้าสู่ภายในนะคะครับเพราะอย่างผนังหินตรงนี้ก็คือเป็นผนังหินที่จากข้างนอกก็คือด้านในเองก็เป็นแบบเดียวกันนะฮะแล้วก็มันกินเป็นแบบเพลนเป็นระนาบที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะแล้วก็จุดหนึ่งที่มันเจ๋งก็คือตรงที่พี่เจาะวอยเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นแผ่นหินที่เราพลิกเปิดด้วยรวมไปถึงอย่างโครงสร้างอะไรต่างๆมันก็เราก็จะเห็นว่าทั้งหมดจริงมันก็เป็นคอสหมดเหมือนกันนะใช่ค่ะส่วนร่วมในการที่ดีไซน์ทั้งหมดก็คือนอกจากเราก็จะมีที่เป็นพวกแบบใช่ไหมคะต้องมีโอนเนอร์ที่เข้าใจแล้วก็มีผู้รับเหมาที่สร้างออกมาได้อย่างดีด้วยทั้ง3องค์ประกอบคือมันต้องพอดีกันจริงๆอย่างหลังนี้ก็แบบถือว่าเป็นหลังแรกที่ได้สมบูรณ์พร้อมทั้งหมดค่ะครับแล้วอย่างอุ้ยเองครับมีอะไรที่อยากเสริมไหมอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะที่อยากจะแชร์ครับผมจริงๆมันก็จะเป็นเรื่องการดีไซน์จากภายนอกสู่ภายในนะครับปกติเวลาเราดีไซน์ในเชิงตกแต่งภายในเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ยุ่งกับใครเลยเพราะว่าตอนที่เราจะได้ดีไซน์จริงๆเนี่ยเหมือนพื้นที่ทุกอย่างมันเสร็จหมดแล้วเราก็เพียงสวมอะไรบางอย่างเข้าไปตกแต่งหน้าตาของมันถ้าเปรียบก็คือเหมือนเราช่วยสถาปนิกปั้นบ้างปั้นหน้าปั้นตาทุกสิ่งทุกอย่างมาร่วมกันเหมือนเราคุยกันทุกฝ่ายทั้งสถาปนิกทั้งโอนเนอร์ทั้งผู้รับเหมารวมถึงในการแก้ปัญหาหน้างานเหมือนเราร่วมกันแก้ไปพร้อมกันสิ่งนี้มันเลยทำให้งานมันออกมาสมูทหมดเลยผมจะใช้คำว่าภายนอกเข้าสู่ภายในเยอะมากเพราะว่าใช้หลักวิธีคิดนี้ในการทำบ้านหลังนี้จริงๆ